วัสดีครับ EP นี้เรากลับมาเล่นตัวเจ้าพริกครับเจ้าพริกตอนนี้ไม่มีโล่ครับทำให้วูนเราพอยิงเข้านะแต่อาจจะติดสไปเล็กน้อยครับเจ้าพริกตอนนี้ชื่อเป็นแคปไซซินกันเนอร์ครับจำชื่อเก่าไม่ได้แล้วชื่อใหม่ก็ไม่ค่อยจำด้วยครับแคปไซซินกันเนอร์ครับยิงความเผ็ดนะผมชอบสกินตัวสีแดงมากกว่าสีเขียวก็เลยใช้สีแดงนะตัวนี้ก็ลงคลิปบ่อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงมานานแล้วก็จัดซะหน่อยแล้วกันเป็นตัวที่โดนเนิร์ฟโดนเลดโดนเนิร์ฟครับตัวบันเลดอะโดนเนิร์ฟแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีครับเจ้าพิกไอเทมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลือกเป็นบัตรสโตนครับเอาเงินซะหน่อยเงิน500ส่วนใหญ่พิกไม่ค่อยแพ้อยู่แล้วครับจะเล่นบัตร VIP เปื้อนเลือดก็เล่นยากอันนี้เล่นเป็นพิกสายเลดจริงๆเวลาพวกสายเลดเขาจะชอบเล่นพิกบวกพวกเลดบวกHP หรือโล่อะไรเงี้ยบวกความอึดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นเป็นเลดสไปครับเอามาช่วยอึดหน่อยครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันได้ใช้สถานะฟูลี่ไงมันจะล่วงก่อนฉะนั้นเราต้องอึดหน่อยซึ่งแผนผมคือทำสไปตัวใหญ่ๆแล้วก็ให้สไปช่วยฮิวครับด้วยสกิลสไปฮิวผมก็เลยหยิบสกิลสไปฮิวมาเลยครับส่วนดาเมจไม่ต้องพูดถึงครับมีเยอะแยะอยู่แล้วครับนอกทั้งพาสซีฟทั้งฟูลี่รีลีสเยอะแยะไปหมดไม่ต้องห่วงเรื่องเลทเลยห่วงแค่ว่าเราจะยืนไหวหรือเปล่าครับตอนแรกมาเจอหลอดสติกกี้ครับชื่อเก่าของเขาเอาหมวกดำมาก็ได้จากผมเต็มๆแล้วผมเก็บครบเลยครับเพราะว่าได้ครบตั้งแต่ราวหนึ่งด้วยผมจะไม่ได้เล่นสายอันติครับสไปคอนแทคมาค่อนข้างไวครับตอนนี้มีบันยืนแค่สายสไปด้วยแล้วสไปคอนแทคมาไวแบบนี้ถือว่าโชคดีครับโอ้รีเฟนมาแล้วก็เจอขั้น3เลยครับค่อนข้างโชคดีเลยนะทำให้เราแบบอึดกว่าชาวบ้านเขาในช่วงต้นเกมครับเจอไพโรแมนเซอร์คนนี้ก็ต้องเป็นสายอันติกับเลดอยู่แล้วหรือเปล่าครับมาแย่งสกิลเลดกันตอนนี้คนแย่งเลดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหมือนทุกคนจะหาสไปคอนแทคไม่ค่อยเจอครับตอนนี้สไปตัวใหญ่มีไม่เยอะครับมีแค่บันหลบบันเดียวก็ทำให้เราพอจะยิงเข้าได้อยู่ครับแล้วผมก็ไปกักสไปคอนแทคของคนอื่นด้วยครับแล้วก็เบสิกเลดครับสิ่งที่ต้องมีแล้วก็ตัดวูนครับกักด้วยใช้ด้วยครับ Attack Boost เรายังไม่มีสไปแอทแทกนะแต่ว่าหยิบมารอไว้แล้วครับเพราะว่าผมจะทำสไปตัวใหญ่ๆก็เช็คดูว่ามีใครเล่นสายดาบหรือเปล่าไม่มีก็โอเคไว้ก่อนโอ้เรารีเฟซมาเจอเบสิกเลดขั้น2ถือว่าโชคดีมากนะในราวที่3เนี่ยเพราะเดิมทีเวลาเล่นทุกทีอ่ะโหเบสิกเลดหายากมากครับสำหรับตัวพีคของผมเล่นแต่ละทีบางทีราว8ราว9ยังไม่มีเบสิกเลดก็มีเจอจังเกิลโปเป็ดครับเจ้าแพะสไปตัวกับเปียกเดียวครับแบนเลดด้วยครับไม่มีตัดเลดแบบนี้โดนผมยิงเจ็บๆแน่นอนโอ้โหแล้วเจอขั้น4ต่อเลยครับถือว่าดวงดีจริงๆครับตอนนี้อย่างน้อยการันตีท็อป4แน่ๆแล้วครับถ้าดวงมาแบบนี้ผมก็มีแบบแอบจะมีลังเลนิดหน่อยว่าจะแวะหลบดีไหมอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปหลบนะไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปสุดเอารีบาวอะไรเงี้ยก็เอาเบสิกฮิลมาครับมาช่วยยืนเผื่อว่าสไปฮิลไม่ไหวครับเจอ Forest Ranger ครับเอาหม้อกำยานที่ถูกบัฟมาครับ EXP พุ่งเลยแค่ราว4นี่1ดาวแล้วครับ12/16ละ EXP พุ่งจัดเป็นตัวที่เร่ง EXP ได้ดีมากๆเลยนะผมให้แบบท็อปเทียร์เลยนะสำหรับการเร่ง EXP แต่ว่ามันใช้เงินในการเร่งไงมันก็ทำให้สกิลเราน้อยแต่ EXP เราเยอะครับประมาณนั้นไอเทมชิ้นที่2ครับผมอยากจะไปแบบทางใส่สุดอะไฮริทไฮรีเทิร์นอะไรเงี้ยผมว่าผมจะรี1 รอบครับหาเงินแล้วสไตล์พิกอยู่แล้วครับไม่ค่อยแพ้ใครครับก็เป็นรูทเชสครับเรามาเก็บตังค์เยอะๆเลยก็มีลังเลนิดหน่อยว่าจะเอาลัคกี้เทเชอร์หรือเปล่าแต่รูทเชสรวยกว่าครับ
เอารูทเชดดีกว่า ถ้าได้ชนะบ่อยๆนะเราพิกมันชนะบ่อยอยู่แล้วไงเราก็ขอติดวูนซะหน่อยครับให้ช่วยได้ attack share ละแล้วก็เลดวูนครับสกิลสำคัญแล้วก็เก็บดอกเต็มเท่าเดิมเอาสไปวูนมาช่วยเติมวูนซะหน่อยครับจะได้ยิงพาสซีฟติดให้มัน120ครับตอนนี้วูนเราค่อนข้างน้อยนะเพราะว่ามีคนเล่นวูนด้วยครับก็เลยหาสกิลวูนไม่ค่อยเจอนี่มีวูน2 คนไม่เป็นไรครับเราไม่ได้แบบเน้นวูนมากขนาดนั้นอยู่แล้วครับเจอกับกอบลินกันเนอร์ที่ตานี้ไม่มีชิลวูนสไตล์มาช่วยเร่งดาเมจช่วงต้นเกมครับก็เขาขึ้นเป็นดาบ1 ดาวครับก็คงจะเล่นเป็นสายแวนการ์ดแต่ตอนนี้ยังไม่มีดาเมจเวทก็เรียบร้อยครับล่วงไปก่อนก็เลือกเป็นเลดเฮดครับแอตแทกบูสต์เรามีเพิ่มขนาดสไปไปแล้วก็มีหลบฮิลครับแบบว่ามีแวะนิดหน่อยตัดหลบต้องมีครับเพราะว่าสกิลเราเป็นสกิลยิงหนักๆเลยแล้วก็ตัดฮิลครับเพราะว่าต้องเริ่มกักตัดฮิลแล้วครับเพราะผมพอจะคิดออกอยู่ว่าถ้าเกิดเราเจอสายมุ่งบันฮิลอ่ะแล้วเขา medical explosion สวนมาผมจะเจ็บครับผมไม่ได้เล่นสายหลบไงผมว่าผมไปลุ้นหลบไม่ทันครับฉะนั้นต้องมีตัดฮิลด้วยมาเจอกับวูฟไรเดอร์เป็นสายหลบครับยังไม่ค่อยมีหลบเวทก็น่าจะโดนผมยิงแบบหนักๆไปก่อนครับเบดเลดขั้น3แล้วครับค่อนข้างมาไวครับกักแอคแท็กบุ๊กไปก่อนเดี๋ยวโดนแวนการ์ดครับแวนการ์ดเจ็บอยู่ครับเบสิกเฮดครับเอามาเร่งเฮดตอนนี้ไม่มีน้ำแข็งด้วยครับเราก็เติมเฮดได้เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปฮิลคอนโทรครับเติมสไปฮิลเข้าไปซึ่งผมก็มีความคิดหนึ่งว่าถ้าเกิดผมมีสไปฮิลขนาดนี้แล้วเราจะเล่นเป็นสายสไปหลักๆใช่ไหมผมอาจจะดันฮิลขึ้นไป3 ดาวเล่นเป็นสายฮิลลิ่งอารีฮิลลิ่งโนวาครับมาเจออาร์ชิมิดครับเล่นเป็นไอเทมซอมบี้ชิ้นแรกแล้วก็ไอเทมเงินเลดเกมครับเป็นสายมุ่งฮิลหรือเปล่าครับเป็นสายแบบเน้นแบบฮิลลิ่งอารีฮิลลิ่งโนวาครับโยนป๊อกหัวทิ่มเลยซึ่งตานี้ไม่มี HP ด้วยครับเจ็บเลยครับถ้าหลบไม่ได้ก็เตรียมตัวแตกเลยครับแล้วเขาชนะมารัวๆก็ผมก็ได้เงินเยอะเลยครับตอนชนะเขาโฮลี่ลิลี่ครับเอามาช่วยทำดาเมจแล้วก็เอามาฮิลครับเพราะว่าฮิลจะขึ้น1 ดาวอูระเบดเลทขั้น4แล้วครับไหนสไปใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ก็เลือกสไปวูนเลยแล้วกันครับสกิลค่อนข้างดูดอยู่นะดีนะว่าถ้าดีไม่ได้ตัดสินใจไปเล่นสายหลบครับเพราะว่าสกิลสายหลบไม่ค่อยมาเลยมีคนเล่นหลบด้วยไงวูนก็หายากอยู่เหมือนกันครับโอ้โหแล้วคนนี้มีพีแบทเทิลวูนแล้วด้วยครับแต่เหมือนดาเมจจะดรอปไปหน่อยครับแล้วผมหลบอันติเขาได้ด้วยครับดีนะผมมีฮิลเยอะครับสไปกับฮิลช่วยกันตรงตอนนี้เหมือนจะราบลื่นใช่ไหมครับแอบสปอยนิดนึงครับท้ายเกมแอบตึงอยู่ครับไลฟ์สติลครับเอามาฮิลแล้วก็เป็นดอทแชร์เอามาเพิ่มขนาดสไปแล้วก็ตัดฮิลต่อครับตอนนี้เราต้องการจบดาเมจไวๆครับแล้วเดี๋ยวไปตัดหลบกันต่อเจอไพโรเบนเซอร์ครับโอ้โหสกิลอันติค่อนข้างแน่นเลยครับสวยอยู่นะสกิลเขาอะมาแล้วครับดอกแรกมาดอก2ตามมาอย่างไวดอก3ก็ไวครับเพราะว่าค่าเฮดเยอะครับโอ้โหดีนะผมปิดเขาทันถ้าช้ากว่านี้อีกนิดนึงนี่ผมอาจจะล่วงแล้วครับแล้วดาเมจเขาแรงตามค่าเลทแล้วดูเลทเขาขึ้นมาโอ้โหเป็น300นู่นนะนี่ขนาดคีย์สกิลเขายังไม่ครบนะแต่ก็เกือบครบหมดแล้วอะสกิลแน่นจัดจริงๆครับ
ไอเทมชิ้นที่3ครับในเมื่อตานี้ไม่มีบัน HP ครับแต่ผมอยากได้ HP เยอะๆผมเลยเลือก Energy Collector ขึ้นมาครับจริงๆก็ไม่ได้สวยนะผมว่าเป็นแท็กไอเทมเป็นเซตไอเทมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่อยากได้เลือดครับมาหยิบดอทบูทมาด้วยครับแล้วก็เติมวูนคอนโทรเข้าไปครับยังไม่เอาครับอุ้ยแล้วสไปคอนแทคเต็มแล้วครับเนี่ยมันมาแบบเนี้ยฮิลลิ่งโนวามาโผล่มาแบบเนี้ยผมก็เลยแบบมีแบบว่าไขว้เขวครับไปหยิบฮิลลิ่งโนวานะแบบว่าเดี๋ยวแวะไปไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วไปลองไปเล่นพิกสายฮิลบ้างละกันอะไรเงี้ยมาเจอสายวูนครับวูนค่อนข้างหนักเลยแต่สไปตัวกระเปียกเดียวครับน่าจะไม่ไหวกับผมนะเพราะว่าเขาเล่นไทม์เคิร์ดครับยิ่งนานยิ่งเก่งแต่ว่าเขายืนได้ไม่นานพอครับโอ้โหแจกเงินให้ผม100แน่นดีครับดีครับไปทำดาเมจมาแล้วมาแพ้ให้ผมเยอะๆฮิลลิ่งโนวานะครับโอ้โหสไปคอนแทคแต่ไม่เอาครับเปลืองเอาไปเล่นสกิลอื่นดีกว่าโอ้โหแท็กบูทเบสิกเลทเต็มแล้วครับโอ้โหตัดวูนต้องมีครับตัดสไปเลยครับงี้กักไว้คอยตัดคนอื่นแล้วก็ไม่ให้เขามาตัดเราด้วยครับลังเลระหว่าง Forget Pain จะเพิ่มความอึดหรือจะเอา Fully Release เพิ่มความแรงดีเลือกเป็น Fully Release ครับเพราะว่าเบสเลทเราขั้น5ด้วยครับ Fully Release แรงแน่นอนแรงจัดด้วยครับดีไม่ดีแรงกว่าพาสซีฟแล้วด้วยครับตอนนี้ต้องรอดูว่าใครจะแรงกว่าครับเพราะว่าออกพร้อมกันนะพาสซีฟเรากับ Fully Release ออกตอนติดสถานะ Fully ครับตอนนี้ดาเมจสูสีครับยิงไป6นัดกับ7นัดดาเมจ800เท่ากันเดี๋ยว Fully Release จะขึ้นเป็นขั้น3ครับคราวนี้ดาเมจนำแน่นอนครับแล้วก็เป็นตัดสไปครับตัดอันติครับแล้วก็โอ้อยากได้ขนาดสไปเพิ่มหรือว่าเอาฮิลเต็มผมว่าช็อตนี้ผมว่าน่าจะมิดเพย์นะน่าจะเอาสไปฮิลครับแล้วก็สายเฮดสายเฮดนี่จริงๆไม่ได้แบบว่าเน้นเฮดเท่าไหร่ครับแค่หยิบมาให้มันพอมีค่าเฮดให้มันพุ่งออกไปไวๆเฉยๆครับฉะนั้นน่าจะหยิบเบสิกเฮดนะเจอกับลินที่มีแวนการ์ดแล้วครับเป็นไงบ้างครับเจาะสไปผมเข้าหรือเปล่าผมฮิวผมฮิวเรียบร้อยโดนฟูลี่รีลีสเข้าไปค่าเฮดผมยังไม่เยอะนะทำให้ฟูลี่รีลีสกับพาสซีฟพุ่งไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่ครับเลือกเป็นเบสิกเฮดครับแล้วก็เพิ่มขนาดสไปกันต่ออันนี้เลือกเป็นฮิลเลดเพราะว่าบูนจะขึ้น1 ดาวครับแล้วก็หยิบไทม์เคิร์ดมาสายเลดอันนี้ที่พอจะเล่นได้ก็คงมีฟูลี่ดอทครับแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดผมจะหยิบเป็นเลดรีเคมครับผมอยากดันสไปขึ้นไป3 ดาวแอบกักด้วยครับแบบว่าโชว์ว่าเราเป็นพิกสายสไปนะอะไรเงี้ยโหแล้วไฮโลแมนเซอร์เขามีเลดทองนะครับผมยังไม่ถึง3 ดาวเลยมาเจอกับวูฟไรเดอร์สายหลบครับมาดูกันว่าจะหลบผมได้หรือเปล่าโดนผมยิงเข้าไปรัวๆนะผมฮิวสู้อยู่นะเรียบร้อยฟูลี่รีลีสผมกดไป 2,200แล้วก็บลินไปแล้วครับไม่เหมาะกับเขาจริงๆครับตานี้แล้วก็เติมสไปเลทเพิ่มไปเรื่อยครับแล้วก็สไปวูนไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วจัดครับสไปฮิลขั้น5ครับจัดเลยแล้วฮิลขึ้นเป็น2 ดาวเดี๋ยวไปฮิลลิ่งโนวาครับเจออาเชมิดครับตอนนี้มีฮิลลิ่งฟิลแล้วก็ฮิลลิ่งโนวาเต็มครับนี่แหละครับทีเด็ดที่ผมบอกว่ามาตึงตอนท้ายเกมครับโอ้ยเจอของจริงเข้ามาครับอาเชมิดฮิลลิ่งโนวาอย่างแรงเลยครับ
มีสองทางครับคือผมต้องอึดมากพอกับผมต้องปิดเขาให้เร็วพอครับซึ่งอึดมากพอผมว่าเพิ่มค่าหลบให้ไปลุ้น RNG หรือจะไปเพิ่ม Forget Pain ทองเลยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไหว Magic Dot หยิบไว้1ครับเพราะว่าผมยังกลัว Pyromancer อยู่ครับตอนนี้ดาเมจเขาก็สูงอยู่ครับแล้วก็เมื่อกี้อาชิมิตเป็น Attack Heal ขั้นทองนะผมก็เลยมีลังเลเล็กน้อยว่าผมจะเอา Attack ไว้ดีไหมอะไรเงี้ยแต่ตัดฮิวต้องเอาครับอันนี้เพราะว่า Healing Nova แรงเหลือเกินงั้นเดี๋ยวผมจะทยอยหยิบพวกหลบธรรมดาครับดอทบูทดอทเลดอะไรเงี้ยเอามาช่วยลุ้น RNG ครับเผื่อหลบไม่ได้ค่อยโพชั่นของเขาได้ครับจำชื่อไม่ค่อยได้นะจำได้แต่ชื่อเก่าเดี๋ยวสายวูนที่หมดก๊อกล็อตแรกครับก็เรียบร้อยถ้าจบผมได้ไม่เร็วพอผมฮิวสู้ได้อยู่แล้วฟอร์เรสเรนเจอร์ล่วงไปแล้วครับโอ้ผมได้มา140เลยนะรวยจัดไปครับฟูลี่ดอทแล้วก็เป็นดอทบูทครับเมจิกดอทขั้น2ครับสายอันติไม่ได้เล่นเลยครับหยิบแค่ตัดอันติมาเฉยแล้วก็เป็นวูนฟูลี่ครับสกิลสำคัญของพิกแล้วก็เก็บดอกครบจัดเต็มคิดว่ารอบต่อไปน่าจะเอาวูนคอนโทรลเอาให้เต็มนะคือได้เติมวูนด้วยได้ตัดสกิลออกไปด้วยครับเป็นไพโรแมนเซอร์สายเลดอันติครับโอ้โหมีสกิลทอง2สกิลเลยครับทั้งเลดทั้งอันติแต่ว่าจบผมไม่ไวพอครับผมพอฮิวสู้ได้อยู่นิดหน่อยครับสไปผมใหญ่มากแล้วขึ้น3ดาวแล้วด้วยไงได้บูนเพิ่มมาครับเป็น2ดาวผมจัดบูนแล้วก็เป็นทำคืนขั้น2ครับฟูลี่ลิลิททองน่าสนใจสุดๆไปเลยครับจริงๆก็เป็นช้อยที่ดีนะเอามาปิดอาเชมิดเลยอะไรเงี้ยผมพลาดเองครับไปกดตัดเลดแล้วก็เลดเฮดครับสายอันติไม่เล่นเลยครับรีเฟซไปเติมฮิลเข้าไปครับอยากได้ฮิล3ดาวไวๆแล้วเดี๋ยวไปฟูลี่ดอทต่อมาขอลองเทสระบบหน่อยว่าจะไหวหรือยังครับถ้าผมเป็นเลดทองผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะไหวนะถ้าเลดทองโอ้ยโดนเมดิคอลไป1,900ครับคือถ้าเราแรงมากพอปิดเขาก่อนที่เมดิคอลเขาจะโยนใส่หน้าเราผมว่าน่าจะไหวอันนี้ลุ้น ING ไปครับตัดเฮดไปแล้วก็วูนจะขึ้น3ดาวครับเลยหยิบซะเลยแล้วก็ฮิวก็ใกล้จะขึ้น3ดาวครับหยิบฮิววูนเฮดคงไม่ได้หยิบแล้วครับโอ้แล้วทวินสไปร์มาครับจัดเลยแล้วก็ฮิวเลดครับได้ทั้งฮิวทั้งเลดตัดหลบครับมาขนาดนี้แล้วก็จัดเลยครับแต่ว่าสกิลเซตนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ได้เก็บดอกไป10 บาท10 โกครับมาเจอกับวูฟไรเดอร์ที่เราสู้เขาได้นะแล้วเหมือนวูฟไรเดอร์จะสู้อาชิมิดได้ด้วยครับผมก็ยิงไปครับเขาเป็นสายหลบปึ๊บเดดบูเล่าปุ้งผมยังพอรับดาเมจได้อยู่ครับส่วนไปเหมือนว่าเดดบูเล่าเขาจะสู้อาชิมิดได้ครับบึ้มเข้าไป1,400เนี่ยน่าสนใจครับสายเฮดผมไม่ได้เล่นขนาดนั้นครับฟูลี่เอ็กเทนชั่นน่าสนใจนะแต่ไว้ก่อนแล้วกันหาสกิลแก้ก่อนครับตอนนี้หาหลบครับหลบเพิ่มก่อนตัดอันติไม่ต้องแล้วครับไม่มีคนใส่อันติฟูลี่วูนฟูลี่ครับจำเป็นต้องมีครับสกิลสำคัญแล้วก็สกิลสวยๆยังไม่ค่อยมาครับแรนดอมไปได้เบสิกเฮดได้ไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าก็ได้ขึ้นบัตมา1 ดาวครับทำให้เราเพิ่มเลือดมา100โอ้เขามีวูนด้วยครับสกิลค่อนข้างแน่นเลยครับปึ้งเอารอบนี้ผมปิดดาเมจได้ไวพอครับหรือว่าหลบได้ก็ไม่รู้ครับแล้วเรียบร้อยเลยแท็กเลยดับเบิลคิวครับจบเกมไปเลยครับสกิลเลดมีแค่นี้ครับแต่ว่าค่อนข้างแน่นครับสกิลเต็มแบบแน่นๆเลยทีเด็ดคือเบสิกเลด5เนี่ยเด็ดจัดเลยครับพาเลดแบบพุ่งๆเลยอีกพี36ครับทำเงินไป1,500ครับใช้เงินไป1,500นะสกิลประมาณนี้ครับพลิกสายสไปร์